อยมากพายุเข้านะครับพายุเข้าตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะครับพายุเข้าครับเดี๋ยวมันก็ต้องกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้ครับเก็บไว้ไหนอันนี้ด้วยเหรอเรือดีครับแม่งมันอยู่นี้นะครับเรือครับมาอย่างไม่สวยเดี๋ยววันไหนผมจะลงไปถ่ายคลิปข้างล่างนะครับเพราะมีอะไรอยู่มีของเก่าอะไรลืมนะครับเอาไว้ขายแล้วครับขวดเต็มอ่ะทำมันขึ้นถ้าพวกคุณมาดูขึ้นครับมันที่ใกล้ๆยังทำมันไม่ออกมาแล้วก็มันไม่ต้องเกิดขึ้นแล้วครับเด็กกันนะครับนี่แหละครับขึ้นอ่ะแต่ตอนนี้มันไม่ถึงบันไดครับมันไม่ถึงบันไดบอกไม่ได้ครับทุกคนนั่นสิครับไม่ยืนเฉยแบบไม่มีที่อะไรเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันนะครับโอเคครับขึ้นมาดีๆแม่มันเหมือนกับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาละครับประมาณต่อเลยนะครับที่ตรงนี้แม่งทุกอย่างบังหน้ากูเลยครับเนี่ยเมื่อเช้าพายุเข้านะครับเลยมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันมาแบบแรงมากนะครับแบบแรงเยอะๆแรงมากถึงที่สุดเลยนะครับนี่ครับมีหัวเริ่มครีมทาผิวอะไรเรียบร้อยนะครับเต็มเลยนะครับของเก่าๆนะฮะวันนั้นที่ผมได้หาเจอนะครับผมเจอโทรศัพท์ iPhone เครื่องรุ่น iPhone 4 ครับของเก่าครับเป็นของที่พังแล้วนะครับถ้าเอาไปซ่อมก็ซ่อมไม่ได้เลยนะครับก็เพราะไว้สวยๆพอนะฮะโอ้หายากนะเนี่ยiPhone 4อ่ะอันนี้ไม่มีปัญญาซื้อเลยซื้อได้แค่ตัว Samsung Galaxy เท่านั้นแหละผมอ่ะไฟโอ้ยคนจีนเลยโอ้น่าไว้น่าวินโซ่เดี๋ยวจะYes, what the fuck?
ผมบอกว่าให้ดูข้างล่างกับไม่ใช่ฟักยูกับให้ดูข้างล่างนู้นหรือว่าให้ดูฝั่งนู้นแล้วก็ให้ดูข้างล่างนู้นนะครับแรงก็สำหรับวันนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆโจ๊ะไอ้เหี้ยสัตว์แมว